เคยไหมครับส่งแชทไปหาใครสักคนแล้วเห็นว่าอ่านแล้วแต่เขาไม่ตอบแล้วอยู่ดีๆเราก็เริ่มคิดมากว่าเราทำอะไรผิดนี่เขาตั้งใจจะเมินเราหรือเปล่าวันนี้เราจะมาพูดถึง read receive หรือระบบอ่านแล้วฟีเจอร์เล็กๆแต่กลับส่งผลต่อวิธีที่เราสื่อสารกันมหาศาลครับระบบ read ในตอนแรกไม่ได้อยู่ในแชทออนไลน์แบบทุกวันนี้ครับจุดเริ่มต้นของมันเนี่ยมันมาจากอีเมลฟีเจอร์นี้ถูกเริ่มต้นใช้งานอย่างแพร่หลายในช่วงทศวรรษที่ 1990 เป็นต้นไปโดยบริษัทที่ทำซอฟต์แวร์อีเมลในองค์กรเช่น Microsoft หรือว่า IBM โดยหลักการทำงานของมันก็คือผู้ส่งอีเมลเปิดใช้งาน read receive หลังจากนั้นเมื่อผู้รับเห็นและเปิดอีเมลระบบก็จะส่งข้อมูลการอ่านกลับไปให้ผู้ส่งเพื่อให้ทราบว่าอีเมลเนี่ยถูกเปิดอ่านแล้วระบบนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากใบตอบรับการรับเอกสารในธุรกิจครับก็จะต้องมีหลักฐานว่าอีกฝ่ายได้รับข้อมูลแล้วใช่ไหมครับพูดง่ายๆคือ read ในอีเมลเนี่ยถูกสร้างเพื่อให้มั่นใจได้ว่างานถึงมือแล้วไม่ใช่เพื่อมากดดันให้ตอบทันทีครับแต่ว่าทำไมมันมาอยู่ในแชทได้ล่ะครับเพราะไอ้หมอนี่ครับ Look, here's a panda. Hello, hello, panda. BlackBerry ครับ 1, 2, 3, 4. It's the new BlackBerry, and more than just a phone. The best phone I've ever used. ในปี 2005 ฟีเจอร์ read นี้ถือกำเนิดขึ้นครั้งแรกในโลกแอปแชทผ่าน BlackBerry Messenger ฟีเจอร์ read ใน BBM เนี่ยใช้อักษรคำว่า D แปลว่า deliver ส่งถึงแล้วและ R read แปลว่าอ่านแล้วต้องย้อนไปก่อนนะครับว่าแรงจูงใจแรกของ BlackBerry เนี่ยคือเขาผลิตมาให้นักธุรกิจและคนในองค์กรใช้กันครับไมค์ลาซาดิลิสผู้ก่อตั้งและทีมผลิตภัณฑ์เนี่ยเขามีแนวคิดว่าอุปกรณ์ BlackBerry เนี่ยต้องน่าเชื่อถือได้เหมือนอุปกรณ์สื่อสารระดับมืออาชีพครับก็เลยต้องการเปลี่ยนให้อีเมลธุรกิจกลายมาเป็นแชทเรียลไทม์แบบนี้แหละครับอีกคำถามหนึ่งก็คือแล้วทำไมตอนนั้นเจ้าอื่นถึงไม่ทำกันบ้างก็อาจจะเป็นเพราะตอนนั้นหลายๆเจ้าคิดว่ามันยังไม่มีความจำเป็นขนาดนั้นหลายเจ้ายังคิดว่าแชทออนไลน์เนี่ยมีไว้คุยเล่นหรือเพื่อผ่อนคลายใครจะมาคุยงานกันผ่านแชทตัดภาพมาปัจจุบันเนี่ยแม่งทวงงานกันผ่านไลน์กันหมดแล้วแต่เหตุผลหลักๆจริงๆก็คือการทำฟีเจอร์ read เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ซับซ้อนและใช้ทรัพยากรอย่างมากซับซ้อนยังไงโอเคแชทครับคือมันเป็นอย่างนี้ปกติแล้วการส่งข้อความสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นการส่งทางเดียวหรือ one way ครับคือส่งจากผู้ส่งไปยังผู้รับก็เพียงพอแล้วแต่ระบบ read เนี่ยต้องการให้ผู้รับส่งข้อมูลกลับไปยังผู้ส่งเพื่อบอกสถานะข้อความว่าถูกอ่านแล้วถ้าจะอธิบายให้เห็นภาพการส่งข้อความสมัยก่อนเนี่ยเหมือนเราปาของใส่เพื่อนบ้านปากันไปปากันมาโดยที่ไม่ต้องรู้ว่าของที่เขาปาเนี่ยมันคืออะไรแต่การเพิ่มฟีเจอร์ read เนี่ยคือการปาของใส่กันแต่ทุกครั้งที่โดนปามาเนี่ยก็ต้องหยิบมาดูแล้วแจ้งข้างบ้านว่าคืออะไรอีกทีแล้วการขึ้นสถานะ read เนี่ยมันก็ต้องเรียลไทม์ใช่ไหมครับนึกภาพมันสปีดคูณ2ไปอีกป้าหยิบดูบอกป้าหยิบดูบอกป้าหยิบดูแล้วยุคนั้นเนี่ยอินเทอร์เน็ตมันแค่ 2G ถึง 3G คือโคตรกินทรัพยากรเลยแต่ยังไม่หมดครับซับซ้อนกว่านั้นก็คือเรื่องของการข้ามแพลตฟอร์มไปมาเช่นจากโนเกียไปซัมซุงจากซัมซุงไป Apple คราวนี้ลองนึกภาพอีกทีเพื่อนบ้านปาของมาแต่เพิ่มเติมคือคุณเป็นคนไทยแต่เพื่อนบ้านคุณเป็นคนอิตาลีนั่นแหละครับคือความซับซ้อนของมันเน็ตเวิร์กก็ไม่เสถียรแล้วยังต้องมาปวดหัวเรื่องการทำให้แพลตฟอร์มต่างๆเข้าใจกันอีกแต่แล้ว BlackBerry ทำไงครับถ้าปัญหามันเยอะก็สร้างเน็ตเวิร์กของตัวเองไปเลยดิโหเมกาเคเวอร์สร้างแพลตฟอร์มของตัวเองโทรศัพท์แอประบบปฏิบัติการทำเองหมดเลยซึ่งมันทำให้ตัว BlackBerry กลายเป็นระบบปิดจบการพัฒนาฟีเจอร์ read เลยกลายเป็นเรื่องง่ายขึ้นมาทันทีแต่ข้อจำกัดก็คือมันจะสามารถส่งหาได้เฉพาะเครื่องที่เป็น BlackBerry เท่านั้นก็เหมือนจับคุณกับเพื่อนบ้านเนี่ยมาอยู่หลังเดียวกันแล้วพูดภาษาเดียวกันถ้าอยากจะคุยแบบนี้กับใครก็เอามันมาอยู่ในบ้านเดียวกันกับคุณซึ่ง BBM เนี่ยก็นำมันมาเป็นจุดขายถ้าคุณอยากได้ฟีเจอร์นี้ก็ซื้อมาใช้สิส่งผลให้จากผู้ใช้ 4 ล้านคนในปี 2008 พุ่งขึ้นมามากกว่า 60 ล้านคนในปี 2011 ทีนี้เป็นไงครับพอผู้บริโภคคุ้นเคยกับระบบแบบนี้ก็เลยกลายเป็นมาตรฐานว่าแอปแชททุกเจ้าเนี่ยต้องใส่ฟีเจอร์นี้เข้ามาแน่นอนครับว่าหลังจากนั้นการสื่อสารในโลกออนไลน์ของเราเนี่ยก็เคลียร์ขึ้นนะครับแต่ขณะเดียวกันมันก็ได้นำพาพฤติกรรมใหม่เข้ามาในโลกมนุษย์ครับในปี 2014 ซึ่งเป็นปีที่ WhatsApp นำฟีเจอร์ read มาใช้เว็บไซต์ Gulf News ก็ได้ลงข่าวที่ว่าด้วยเรื่องการหย่าของคู่รักชาวซาอุเรื่องเนี่ยก็คือว่าระหว่างที่อยู่ในที่ทำงานตัวผู้ชายโทรหาภรรยาไม่ติดก็เลยเปลี่ยนไปส่งข้อความใน WhatsApp
แล้วในแอปก็แสดงสัญลักษณ์ติ๊กถูกสีฟ้าแต่เธอดันไม่ตอบจนเขานึกว่าเฮ้ยมันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าก็เลยรีบกลับไปจากที่ทำงานมาที่บ้านพบว่าเธอนั้นนั่งดูทีวีอยู่แล้วเธอก็ให้ผลว่ายุ่งอยู่กับเรื่องเพื่อนๆของเธอเท่านั้นแหละครับเขาก็เลยขอหย่าเลยหรืออีกตัวอย่างหนึ่งก็คือในงานวิจัยที่จัดทำในออสเตรเลียโดยเกี่ยวข้องกับความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยมีเหยื่อคนหนึ่งออกมาเล่าว่าเธอได้ถูกแฟนเก่าบังคับให้เปิดฟีเจอร์ read receive ไว้ตลอดและหากเธอช้าหรือหยุดตอบเมื่อไหร่เนี่ยก็จะถูกส่งข้อความข่มขู่ตามมาเป็นจำนวนมากต่อมาก็มีเหยื่ออีกคนครับที่ได้เล่าเหตุการณ์ที่คล้ายๆกันเพราะเมื่อเธอไม่ได้ตอบข้อความเหล่านั้นก็จะมีข้อความถูกส่งมาจี้ให้เธอตอบเนี่ย 50-70 ข้อความไม่ได้มีการเก็บข้อมูลสถิตินะครับว่าก่อนที่จะมีฟีเจอร์ read เนี่ยโลกเราวิตกจริตกันขนาดนี้ไหมแต่หลังจากมีฟีเจอร์ read ขึ้นมาเนี่ยครับก็มีนักวิชาการหลายคนออกมาพูดถึงเรื่องนี้ในทำนองเดียวกันครับว่ามันได้เปลี่ยนพฤติกรรมการแชทของมนุษย์และกระตุ้นให้เราเสพติดกว่าเดิมครับคุณโทนี่ดีแซมสันนักวิชาการชาวอังกฤษก็อธิบายครับว่าการแจ้งเตือนซีนหรืออ่านแล้วเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อกระตุ้นอารมณ์ด้านลบและพฤติกรรมเสพติดเช่นการเช็คโทรศัพท์ซ้ำๆเพื่อดูว่าข้อความของตัวเองเนี่ยถูกอ่านแล้วหรือยังในขณะเดียวกันมันก็ทำให้ผู้ใช้เนี่ยกลับมาใช้งานแอปบ่อยขึ้นพาเมล่า ลอดเรจนักจิตวิทยาสื่อสารก็พูดถึงฟีเจอร์ read ไว้ว่ามันสร้างความคาดหวังที่ไม่สมจริงในการโต้ตอบทันทีครับยิ่งถ้าเขาตอบกลับเร็วเราก็จะยิ่งรู้สึกว่าเรามีความหมายกับเขาแต่ถ้าหากเขาใช้เวลานานเนี่ยก็แสดงว่าเราไม่ได้สำคัญซึ่งอาจจะไม่ใช่ก็ได้ครับแต่ว่าเราก็รู้สึกอยู่ดีใช่ไหมล่ะครับซึ่งในความรู้สึกไม่ดีเนี่ยมันก็สามารถก่อให้เกิดเหตุที่รุนแรงมากกว่าแค่มีปากเสียงได้เหมือนกันครับอย่างเคสในรัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกาปี 2022 ชายคนหนึ่งยิงอดีตแฟนสาวเสียชีวิต 15 นัดเนื่องจากเธอไม่รับสายหรือว่าตอบข้อความของเขาเลยหลังจากเลิกลาไปแล้วรายงานการจับกุมเนี่ยระบุว่าผู้ต้องหาสารภาพว่าเขาโมโหที่ถูกเมินโทรศัพท์และข้อความจึงก่อเหตุยิงเหยื่อขณะที่เธอออกไปทำงานคดีนี้แม้จะไม่เกี่ยวกับฟีเจอร์อ่านแล้วโดยตรงแต่ก็สะท้อนให้เห็นว่าการขาดการตอบสนองผ่านการสื่อสารดิจิทัลเนี่ยสามารถเป็นชนวนให้เกิดความรุนแรงได้จริงครับจนในปีเดียวกันเองในประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยได้มีสสฟิลิปปินส์คนหนึ่งครับได้เสนอร่างกฎหมายให้การ ghosting หรือการอ่านแล้วไม่ตอบเนี่ยเป็นความผิดทางอารมณ์ครับโดยมองว่าเป็นการก่อความทุกข์ใจโดยไม่มีเหตุผลอันสมควรถึงแม้ว่าร่างกฎหมายเนี่ยจะไม่ผ่านนะครับแต่ว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งหลักฐานหนึ่งครับว่าไอ้ฟีเจอร์เนี่ยมันสร้างความรู้สึกร่วมแบบใหม่ขึ้นมาจริงๆในหลายมุมโลกจริงๆแล้วตอนที่ WhatsApp บังคับเพิ่มฟีเจอร์เครื่องหมายเช็ค2ขีดสีฟ้าในปี 2014 เนี่ยครับก็เกิดกระแสวิจารณ์พอสมควรเลขที่8นี่ครับเซอร์ไพรส์มายังไงเนี่ยสุดท้าย WhatsApp ก็เลยต้องอัปเดตเพิ่มตัวเลือกให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถปิดสถานะการส่งการอ่านได้หลังจากเปิดฟีเจอร์ตัวนี้เพียงไม่กี่สัปดาห์เพื่อคลี่คลายความกังวลให้กับผู้ใช้ในจำนวนมากครับหรืออย่าง iMessage Facebook Messenger IG หรือ Twitter Direct Message ก็มีตัวเลือกเพื่อให้ปิดฟีเจอร์นี้หากต้องการซึ่งบางคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่ามันผิดได้นอกจากนี้ยังมีบางบริการที่เลือกที่จะไม่ใช้ฟีเจอร์นี้เลยอย่าง Slack นะครับทีม Slack เคยตอบคำถามผู้ใช้บน Twitter หลายครั้งเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับก็ยืนยันชัดเจนครับว่าตอนนี้ยังไม่มีแผนที่จะเพิ่มฟีเจอร์นี้พร้อมยังแนะนำการใช้อีโมจิแทนครับเช่นติ๊กถูกเป็นทางเลือกในการยืนยันในการรับสารวิธีนี้เนี่ยทำให้การรับสารข้อความเป็นทางเลือกของผู้รับสารครับว่าจะแสดงออกเองเมื่อสะดวกลดแรงกดดันแล้วก็ไม่รบกวนในการทำงานแต่เราก็เคยเห็นข่าวว่าการกดอีโมจิยกนิ้วให้เนี่ยมันดูแห้งแล้งหรือหยาบคายใช่ไหมครับมันเอาไงดีครับมนุษย์แต่ก็มีบางแอปครับที่ไม่สามารถปิดฟีเจอร์นี้ได้เช่น Telegram เพราะว่าถูกออกแบบมาให้มีความโปร่งใสในการสื่อสารมากที่สุดแม้นักพัฒนาหรือผู้บริหารแพลตฟอร์มมักไม่ออกมายอมรับตรงๆครับถึงข้อเสียของ Read Receive นะครับแต่จากท่าทีและการปรับปรุงฟีเจอร์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็สะท้อนว่าพวกเขาเนี่ยรับรู้ถึงผลกระทบด้านลบและพยายามหาจุดสมดุลระหว่างความโปร่งใสในการสื่อสารและความสบายใจของผู้ใช้จริงๆแล้วการอ่านแล้วไม่ตอบหรือตอบช้าเนี่ยได้กลายเป็นเครื่องบ่งชี้ความใส่ใจหรือไม่ใส่ใจรูปแบบหนึ่งของโลกยุคสมัยใหม่ไปแล้วครับไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจให้มันมีความหมายนี้ก็ตามแล้วมันก็ส่งผลกับสภาวะจิตใจมากกว่าที่คิดครับจากแค่จะทำให้การแชทมันเคลียร์มากขึ้นแต่กลับกลายเป็นไม่เคลียร์มากกว่าเดิมเพราะไม่ตอบเพราะอะไรกันแน่เนี่ยทั้งหมดนี้คงช่วยได้ด้วยความเข้าใจและการสื่อสารระหว่างกันที่มากขึ้นกว่าเดิมครับก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าในอนาคตจะมีฟีเจอร์อะไรที่ทำมาให้เราปั่นป่วนกันมากกว่านี้ไปอีกหรือใครที่เคยประสบความชิบหายกับฟีเจอร์นี้ก็มาแชร์กันได้นะครับ
ถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วพบกันใหม่กับสาระเร็วครับ